วันนี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหาผนังที่ฉาบไม่เรียบเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ผนังลอกบางส่วนให้สวยเรียบเนียนโดยที่เราไม่ต้องผสมปูนแล้วก็มาฉาบเลยนะครับผมสำหรับวิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูกันนะครับสวัสดีครับอยู่กับผม Daddy Tip นะครับผมพื้นที่ตรงนี้ผมกำลังจะทำการปรับปรุงเป็นครัวด้านนอกนะครับผมซึ่งผนังสภาพอย่างนี้ทำให้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่าการกระเทาะแล้วฉาบใหม่หรือว่าการทำสกิมโค้ดจะสามารถช่วยเราได้หรือเปล่านะครับหลังจากหาวิธีการมาสักพักผมก็เลยคิดว่าจะเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาแปะทับไปเลยนะครับผมซึ่งปกติการทำผนังเบาโดยใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ต้องมาทำโครงคร่าวแล้วก็หาดิ่งแล้วก็ฉากใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้หรือว่าเหล็กก็ตามโดยเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถแน่ใจได้เลยว่าผนังเดิมของเราเนี่ยจะได้ดิ่งได้ฉากหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าพื้นที่เดิมของผมมันค่อนข้างแคบอยู่แล้วผมก็เลยไม่อยากให้ผนังหนาขึ้นมากว่าเดิมเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยก็จะลดลงนะครับผมก็เลยคิดว่าจะเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาแปะทับผนังเดิมไปเลยจะทำได้ไหมจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่ผมสั่งมาก็จะเป็นขนาด120 คูณ 240 เซนติเมตรหนา 6 มิลลิเมตรนะครับผมแผ่นละ300 บาทผมก็สั่งมาทั้งหมด4แผ่นนะครับผมเนื่องจากเราจะเจาะแผ่นสมาร์ทบอร์ดติดกับผนังอิฐเลยนะครับก็จะยากกว่าการติดกับโครงเหล็กหน่อยที่เราไม่สามารถจะเอาแผ่นทาบแล้วก็ยิงสกรูได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องทำการเจาะรูที่แผ่นสมาร์ทบอร์ดก่อนนะครับผมโดยการเจาะที่ขอบวัดเข้ามาประมาณ 1.2 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ห่างกันจุดละ30 เซนติเมตรรอบแผ่นเลยนะครับผมแล้วเราก็เจาะรูตรงกลางแผ่นด้วยนะครับโดยที่วัดจากขอบเข้ามา60 เซนติเมตรแล้วก็ห่างรูละ30 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับเอาให้เหมือนการติดโครงคร่าวเลยนะครับผมซึ่งการเจาะรูเราก็ไม่ต้องใช้ดอกสว่านหรอกครับแล้วก็ใช้สกรูปลายแหลมที่เอาไว้ยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดนี่แหละครับยิงเข้าไปเลยนะครับผมเอาให้ทะลุก็พอนะครับไม่ต้องยิงจนสุดนะครับปกติสกรูยิงสมาร์ทบอร์ดแล้วก็จะใช้ที่ความยาว1 นิ้วนะครับแต่ว่างานของผมจะเป็นการเจาะผนังปูนฝังพุกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเผื่อความยาวขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น1 นิ้วครึ่งนะครับผมสกรูยิงสมาร์ทบอร์ด1 กล่อง100 ตัวก็จะอยู่ที่70 บาทนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เรายิงครบทุกรูแล้วเราก็จะลองเอาไปแปะผนังกันนะครับผมปัญหาอย่างแรกหลังจากที่เราเอามาทาบนะครับเราจะเห็นว่าแผ่นมันเอียงไปข้างนี้นิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องปรับพื้นมันก่อนนะครับแล้วก็ลองเอาระดับน้ำมาวัดนะครับผมแล้วก็ลองเอียงแผ่นดูหลังจากที่ระดับน้ำตรงแล้วนะครับเราก็ดูว่าข้างล่างเนี่ยลอยสูงจากพื้นเท่าไหร่นะครับผมอย่างของผมนี่ลอยสูงขึ้นมาประมาณ1 เซนนะครับผมก็จะเริ่มจากตรงนี้0 เซนติเมตรนะครับแล้วข้างนี้ก็วัดขึ้นมา1 เซนติเมตรแล้วก็จะลากเส้นเลยนะครับผมคราวนี้เราก็จะทำการตัดแผ่นโดยใช้ใบตัดเพชรนะครับผมแล้วผมเจออีกอย่างหนึ่งก็คือตรงมุมห้องของผมมันเป็นเสาเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นรูเดิมที่ผมเจาะเอาไว้มันไม่น่าจะใช้ได้นะครับผมก็เลยต้องล่นเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เจาะใหม่นะครับส่วนรูเดิมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องอุดอยู่แล้วนะครับผมหลังจากที่เอามาทาบอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้เราลองวัดดูเนี่ยมันตรงแล้วนะครับผมตามระดับน้ำที่มันโชว์ขึ้นมาตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นระนาบเดียวกันกับผนังของเราแล้วนะครับผมทั้งแผ่นหลังจากที่เราจับตรงแล้วเราก็ขีดเอาไว้นะครับผมเพื่อที่เวลาครั้งต่อไปเราเอามาทาบเราจะได้ทาบกับเส้นตำแหน่งจะได้ตรงนะครับแล้วก็เอาตะปูที่เล็กกว่าสกรูของเรานิดนึงนะครับเอามาต่อเพื่อมาร์กตำแหน่งนะครับผมพุกที่เราใช้ก็จะเป็นเบอร์7นะครับแล้วก็วัดความลึกให้เรียบร้อยแล้วก็หารูที่เราตอกเอาไว้แล้วเราก็เจาะเข้าไปนะครับปกติผมก็จะเจาะนำโดยใช้ดอกสว่านเจาะปูนเบอร์4หรือ5ก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยใช้ดอกสว่านเบอร์7นะครับถ้าทำแบบนี้มันก็จะตรงกว่านะครับแล้วเราก็ใส่พุกลงไปนะครับมันก็จะเข้าไปพอดีเลยตรงนี้ก็คือเราเจาะใส่พุกเข้าไปแล้วนะครับผมอันนี้สกรูยิงสมาร์ทบอร์ดยาว1 นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ยิงจมเข้าไปประมาณนี้นะครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะมาโป๊ปิดรูนะครับหรือว่าจะเอาหัวไขควงคว้านนำไปก่อนนะครับแล้วค่อยยิงสกรูตามเข้าไปนะครับผมมันก็จะเข้าได้ง่ายกว่านะครับคราวนี้มากับคำถามว่าเราสามารถใช้สมาร์ทบอร์ดติดไปกับผนังได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับผมแล้วก็มันก็ดูดีพอสมควรด้วยนะครับผมแต่ว่าเราก็จะเจอปัญหาหลายๆอย่างเลยนะครับผมข้อแรกก็คือเนื่องจากเราแปะแผ่นสมาร์ทบอร์ดไปกับผนังเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผนังของเราโค้งหรือเอียงแผ่นสมาร์ทบอร์ดก็จะเอียงไปตามผนังของเราเลยนะครับผมเหมือนอย่างตรงนี้นะครับโค้งเชียแล้วก็ข้อ2เนื่องจากผนังของเราไม่ได้เรียบตรงทั้งผืนนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งส่วนที่นูนแล้วก็ส่วนที่เป็นหลุมนะครับถ้าเกิดว่าเราทาบแผ่นสมาร์ทบอร์ดเข้าไปแล้วเรายิงสกรูเข้าไปนะครับผมแล้วพอดีมันไปเจอตรงหลุมเนี่ย
มันจะทะลุได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าข้างหลังมันไม่ได้แนบกับพื้นผิวผนังนะครับผมแล้วก็ข้อ3เนื่องจากเราเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดติดกับผนังปูนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเจาะผนังปูนแล้วก็ใส่พุกลงไปนะครับผมเราจะเหนื่อยตรงนี้นะครับเราต้องยกแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาทาบแล้วเราต้องมาร์กจุดก่อนแล้วก็ยกแผ่นสมาร์ทบอร์ดออกเจาะรูแล้วก็ใส่พุกลงไปแล้วยกแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาทาบอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยยึดนะครับผมถ้าเกิดว่าพื้นที่ผนังเยอะผมไม่แนะนำนะครับผมเราทำโครงข้าวจะง่ายกว่านะครับข้อ4เนื่องจากเราต้องเจาะผนังแล้วก็ใส่พุกลงไปนะครับตอนที่เรายกแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาแปะแล้วก็ยึดสกรูเข้าไปนะครับผมถ้าเกิดว่าพุกตัวนั้นมันฟรีเนี่ยเราจะแก้ไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันฟรีเยอะๆนะครับเราก็อาจจะต้องยกแผ่นสมาร์ทบอร์ดออกมาแล้วก็ไปเจาะรูใหม่นะครับผมแล้วก็อย่างที่5อย่างสุดท้ายนะครับก็คือตรงจุดรอยต่อตรงนี้บางทีเราไม่สามารถทำให้รอยต่อมันเท่ากันได้เป๊ะๆนะครับผมเพราะว่าตรงผนังข้างหลังมันไม่เท่ากันนะครับซึ่งผมก็ได้พยายามที่จะปรับมันแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีเหลื่อมกันอยู่นิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้มันเป็นผืนเดียวกันได้เดี๋ยวเราก็ต้องอาศัยความสามารถของวัสดุเก็บรอยต่อนะครับผมเดี๋ยวไปในขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อให้แน่ใจว่างานของผมจะออกมาดูดีแล้วก็คงทนผมก็เลยจะใช้วัสดุเก็บรอยต่อโดยเฉพาะซึ่งเขาเป็นไฮบริดอะคริลิกนะครับตัวนี้เป็นของสิงห์มอต้าซีเลนต์เฟลก SSF 1 กระป๋องนี้5กิโลนะครับผมก็จะเก็บรอยต่อได้ประมาณ 20-23 เมตรนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะเปิดกระป๋องแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องผสมให้ยุ่งยากนะครับสำหรับวิธีใช้งานก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดรอยต่อก่อนแล้วก็มาตรวจสอบที่รอยสกรูดูก่อนนะครับว่ามันเรียบเสมอแผ่นหรือเปล่าถ้าไม่เรียบแล้วก็จัดการให้มันเรียบก่อนนะครับคราวนี้เราก็ใช้ซีแลนต์เฟลกนะครับในการยัดเข้าไปในรอยต่อได้เลยโดยให้มันมีปีกกว้างออกมาประมาณ5เซนติเมตรนะครับซีแลนต์เฟลกก็จะใช้ได้กับรอยต่อที่กว้าง 1-5 มิลลิเมตรนะครับจากนั้นเราจะใช้เป็นเทปผ้าดิบหรือว่าจิปซัมเทปนะครับแปะเข้าไปโดยที่ให้ร่องอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็รูดนะครับแล้วก็เอาเฟลกมาปะซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รูดให้เรียบเลยนะครับผมหลังจากที่ลองดูตะกี้ผมแนะนำให้ใช้เกลียง4นิ้วนะครับตะกี้ผมใช้เกลียง3นิ้วมันครอบคลุมไม่ทั่วนะครับใช้เกลียง4นิ้วจะง่ายกว่าเยอะนะครับผมการติดเทปผ้าเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นแนวยาวทีเดียวนะครับผมแบ่งส่วนเอาก็ได้นะครับพอถึงจุดรอยต่อแล้วก็ฉีกเทปเอาแล้วพวกที่เป็นรอยสกรูเราก็ใช้เฟลกเนี่ยแหละครับปลายเก็บไปเลยนะครับผมสำหรับวัสดุเก็บรอยต่อของสิงห์ซีแลนต์เฟลกนะครับผมว่ามันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องผสมนะครับผมแล้วนอกนั้นเนี่ยตัวเนื้อมันก็ค่อนข้างลื่นด้วยนะครับแล้วการที่มันไม่ได้แห้งเร็วมากเราก็จะทำงานง่ายขึ้นโดยเฉพาะมือใหม่นะครับผมอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบก่อนหน้านะครับตัวสมาร์ทบอร์ดที่แปะลงไปบนผนังเนี่ยตรงรอยต่อมันอาจจะมีความสูงต่ำต่างกันนิดนึงนะครับผมซึ่งตอนที่เราลูดไปมันจะมีความซับซ้อนอยู่นิดนึงนะครับในการที่จะปาดให้มันเท่ากันส่วนรอบแรกนี้เราจะทำให้มันเท่ากันให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเก็บรอบ2เอานะครับผมหลังจากที่เราเก็บรอยต่อไปรอบแรกแล้วนะครับเราต้องรออย่างน้อย12ชั่วโมงหรือว่าให้ดีก็คือ1วันนะครับผมแล้วเราก็จะมาเก็บรอยต่อรอบ2กันนะครับเดี๋ยวช่วงระหว่างที่เรารอเราจะมาเก็บปิดร่องตรงนี้หน่อยนะครับผมสำหรับพื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นว่ารูมันค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอุดด้วยปูนกาวเข้าไปนะครับเพื่อให้ปูนใหม่สามารถที่จะยึดเกาะกับพื้นผิวเดิมในร่องได้ดีขึ้นนะครับผมก็จะทาเป็นน้ำยาประสานคอนกรีตเข้าไปตัวนี้เป็นของสิงห์มอต้า SSB 1 นะครับผมสำหรับการใช้งานแล้วก็เทลงกระป๋องแล้วเราก็ทาได้เลยนะครับกลิ่นมันก็จะคล้ายๆกาวนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะปล่อยมันทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมแต่อย่าปล่อยให้มันแห้งนะครับถ้าเกิดว่าเราจับแล้วมันเริ่มเหนียวๆนะครับผมแสดงว่าใช้ได้แล้วส่วนปูนกาวเราก็ผสมให้มันมีเนื้อหน่อยนะครับก็คือสักปูนกาว3ส่วนน้ำ1ส่วนก็ได้นะครับผมเหตุผลที่เลือกปูนกาวเพราะว่ามันเป็นปูนที่ผสมสำเร็จแล้วมันก็เหนียวยึดเกาะดีด้วยนะครับผมแล้วก็ยัดเข้าไปให้ลึกเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดเทปกันข้างๆนะครับเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับผมสำหรับวันแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อวันที่2กันนะครับผมเมื่อวานที่เราอุดร่องเข้าไปตรงนี้นะครับผมกลายเป็นว่าพอลอกเทปออกมานี่สีหลุดเป็นแผ่นเลยครับผมตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะมาทำสีใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วตรงจุดที่เราเก็บรอยต่อเราจะเห็นว่ามันมีการยุบตัวอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่เยอะนะครับเราก็จะใช้กระดาษทรายขัดไม้เบอร์5นะครับเอามาห่อกับไม้อย่างนี้เอาไว้นะครับผมเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการขัดเข้าไปในร่องนะครับเราขัดเฉพาะส่วนที่มันนูนออกมานะครับผมไม่ต้องขัดทั้งหมดนะครับแล้วเราก็ควรต้องขัดตรงรอยสกรูด้วยนะครับจากนั้นก็ใช้แปรงปัดฝุ่นผงออกให้หมดนะครับ
เดี๋ยวเราจะลงสิงซีแลนต์เฟลกอีกรอบนะครับตรงนี้เราก็ปาดขึ้นไปเลยที่ผมเลือกใช้สิงซีแลนต์เฟลกมาเป็นวัสดุเก็บรอยต่อนะครับเพราะว่าเขาเป็นวัสดุเก็บรอยต่อที่เอาจุดเด่นของอะคริลิกแล้วก็โพลียูรีเทนมารวมเข้าด้วยกันนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติอีกข้อก็คือยุบตัวน้อยนะครับผมแล้วเราก็สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับหลังจากที่เราเก็บรอยต่อรอบ2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องรออย่างน้อย24ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บงานในรอบ3กันนะครับวันนี้เป็นวันที่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร่องรอยต่อของเราเป็นยังไงนะครับผมเท่าที่สัมผัสดูนะครับมันก็ยังมีร่องอยู่นิดนึงนะครับผมแสดงว่ามันมีการยุบตัวอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เยอะแล้วคราวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้กระดาษทรายขัดไม้เบอร์5ลบตรงส่วนที่ไม่เรียบออกให้หมดนะครับแล้วก็ใช้แปรงปัดฝุ่นออกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการสกิมรอยต่อนะครับสำหรับพ่อบ้านอย่างเราที่ทำเองผมแนะนำว่าให้เราเอาเทปย่นอย่างนี้มาติดกำหนดพื้นที่ก่อนนะครับผมตรงนี้เราทำได้2อย่างนะครับ1คือใช้ปูนสกิม2ก็คือใช้ซีแลนต์เฟลกเนี่ยแหละครับผมสกิมทับตัวมันเองเลยนะครับวัสดุที่เป็นไฮบริดอะคริลิกแบบนี้ก็จะได้เปรียบอะคริลิกซีแลนต์หรือว่าแดปที่ชอบใช้กันนะครับผมก็คือมีความยืดหยุ่นโค้งงอได้สูงนะครับแล้วก็ทนต่อแรงบิดแรงสั่นสะเทือนได้ดีทำให้ไม่แตกราวง่ายนะครับแล้วก็ทนความชื้นได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้เปรียบวัสดุ PU ที่เราสามารถทาสีติดทับได้แล้วก็มีการดูดซึมสีได้ดีนะครับแล้วก็ยุบตัวน้อยกว่าทนทานต่อแสงแดดนะครับทำให้อยู่ได้นานไม่แตกราวนะครับผมสำหรับแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่ความสูงเท่ากันเนี่ยเราจะสกิมค่อนข้างง่ายนะครับผมแต่ว่าสำหรับแผ่นที่มันมีความสูงต่ำต่างกันนิดนึงนะครับเวลาที่เราสกิมขึ้นไปมันจะมีข้างหนึ่งที่เนื้อสกิมจะบางแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนื้อสกิมจะหนาขึ้นนะครับผมหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องรออย่างน้อย24ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บงานแล้วก็ทาสีขั้นสุดท้ายกันนะครับวันนี้เป็นวันที่4นะครับผมคิดว่าซีแลนต์เฟลกที่ฉาบเก็บรอยต่อตรงนี้แห้งแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการดึงเทปนะครับผมอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับก็คือตอนที่เราลงซีแลนต์เฟลกลงไปเนี่ยเราพยายามทำให้มันบางที่สุดนะครับผมตรงนี้ผมว่าผมทำหนาไปหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันต้องเสียเวลาขัดค่อนข้างเยอะในการที่จะขัดแล้วให้มันเรียบเสมอกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีบางช่วงที่เป็นสันอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราทาสีไปเลยเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นสันอย่างนี้นะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองแก้ดูนะครับผมแล้วก็จะใช้เฟลกในการรูดมันอีกทีหนึ่งเก็บสันอีกทีนะครับผมคือเรารูดเก็บเฉพาะตรงสันนะครับแล้วก็รูดให้มันติดแผ่นไปฝั่งนี้เลยนะครับผมคราวนี้มันก็จะไม่เป็นสันแล้วนะครับซึ่งถ้าหากว่าทำเหมือนมาที่3ที่เราใช้เทปนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรูดติดเทปเข้าไปเลยโดยที่ให้มันเห็นเส้นขอบของเทปอย่างเงี้ยซึ่งถ้าหากว่าเราลอกเทปออกมามันก็จะบางแค่นี้เองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราน่าจะขัดง่ายนะครับแล้วผมเกือบลืมตรงขอบตรงนี้นะครับเราติดเทปเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็เอาเฟลกอุดเข้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเราก็ต้องรอ24ชั่วโมงอยู่ดีนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทาสีกันนะครับวันนี้เป็นวันที่5แล้วนะครับจริงๆเราควรจะเสร็จตั้งแต่วันที่4แต่ว่าเรามาแก้ไขกันนิดนึงนะครับผมคราวนี้หลังจากที่เราแก้ไขแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับผมเราจับแล้วไม่รู้สึกถึงความต่างกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอากระดาษทรายมาลูบสักรอบหนึ่งแล้วก็ทำความสะอาดเดี๋ยวเราก็ลงสีได้นะครับผมแต่หลังจากดูแล้วการทาสีก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งผมคิดว่าถ้าเอามารวมในคลิปเดียวมันก็จะยาวเกินไปนะครับผมก็เลยจะขอยกรายละเอียดของการทาสีทั้งหมดเอาไปไว้ในคลิปถัดไปนะครับผมโอเคเราทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียกว่าแทบจะมองไม่ออกเลยนะครับผมว่าเป็นการเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาต่อกันนะครับพวกรอยต่อนี่ก็เรียกว่าเก็บกันเรียบเลยนะครับผมคราวนี้ผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับตรงแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่เป็นระดับเท่ากันนะครับผมจะเห็นว่ามันเรียบไปเลยนะครับเราลองรูปดูเนี่ยไม่รู้เลยนะครับผมว่ามันเป็นรอยต่อแต่ว่าสำหรับจุดที่แผ่นสมาร์ทบอร์ดมันไม่เท่ากันนะครับเราก็จะเห็นเป็นเส้นลงมาตรงนี้แต่ว่าตรงนี้อยู่ในระดับที่ผมพอใจเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเนียนเลยนะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าทำได้เกินกว่าที่คาดหวังนะครับเพราะว่าผมลองหาตัวอย่างการทำแล้วยังไม่เคยมีใครเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาติดกับผนังโดยตรงเลยนะครับผมความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าตัวที่มีบทบาทเยอะที่สุดก็คือวัสดุเก็บรอยต่อนะครับหรือว่าตัวสิงซีแลนต์เฟลกตัวนี้นะครับผมถึงแม้มันจะแห้งช้าแต่ว่าใช้ได้ง่ายนะครับเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองโดยใช้เครื่องมือง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องผสมให้วุ่นวายนะครับผมแล้วงานที่ได้ก็จะเรียบสวยไม่แตกราวด้วยนะครับโอเคก็ผ่านไป1อาทิตย์แล้วนะครับผมกำแพงที่ทำเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะครับก็เรียกว่าพอใจมากเลยนะครับผม
ซึ่งการทำแบบนี้ก็ทำให้ผมยังมีพื้นที่พอที่จะเอาซิงค์ล้างจานมาใส่ได้นะครับก็สำหรับอุปกรณ์แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมก็สรุปรวมมาในตารางนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะดูเป็นไอเดียนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะทำเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของการทาสีสมาร์ทบอร์ดนะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ